ครับก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมเจริญรุ่งเรืองนามสกุลกิ่งแก้วนะครับปัจจุบันก็อยู่ที่ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ด่านศุลกากรสะเดานะฮะเป็นนักศึกษานิด้ารุ่นที่13สุราษฎร์ธานีนี้นะครับถามว่ามาเรียนที่นิด้าแล้วได้อะไรใช่ไหมครับถามว่าถ้าถามแบบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาเรียนนิด้าเนี่ยได้เกินคาดนะครับสิ่งที่ได้อันดับแรกเลยได้ความเป็นตัวตนของตัวเองว่าตัวเองคิดอะไรทำอะไรนะครับก็ได้ในสิ่งนั้นได้ก็คืออยากคิดอยากทำอะไรได้จริงๆเนื่องจากว่านิด้าเนี่ยสอนให้เราเนี่ยเป็นคนกล้าที่จะคิดกล้าที่จะปรับกล้าที่จะเปลี่ยนนะครับและกล้าที่จะเป็นผู้นำของสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าได้อะไรก็คือได้ความกล้าได้สิ่งต่างๆที่ได้มุมมองของความเป็นผู้นำแล้วผู้ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับนี่สิ่งที่ได้นะครับปัจจุบันนี้นำไปใช้ไหนถามว่านำมันไปใช้อะไรไหมครับในชีวิตประจำวันการรับราชการนี่นะครับราชการเป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อนนะครับขับเคลื่อนประเทศชาติในมิติของในภารกิจที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะครับเมื่อเรียนได้แล้วเนี่ยเรามีองค์ความรู้นะเรามีองค์ความรู้เรามีสิ่งต่างๆมากมายที่เรามองเห็นถึงปัญหาและอุปสรรคแล้วก็มองเห็นถึงโอกาสแล้วก็มองเห็นถึงวิถีที่จะต้องปรับต้องเปลี่ยนเราก็นำองค์ความรู้จากนี้ได้เนี่ยสามารถไปปรับไปเปลี่ยนไปตามในภารกิจที่เราได้รับมอบหมายมาไปสู่เป้าหมายได้และสุดท้ายก็ส่งผลถึงสังคมแล้วก็รัฐบาลแล้วก็ของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมขอถือโอกาสนี้เลยนะครับว่าการมาเรียนนิด้าเนี่ยใครที่ไม่ได้มาเรียนนิด้าใครที่ไม่ได้ปฏิเสธนิด้าเนี่ยถือว่าพลาดโอกาสอย่างมากเพราะนิด้าเนี่ยให้ชีวิตท่านให้ความเป็นจริงกับท่านและให้ความเป็นตัวตนของท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาเรียนนิด้าเนี่ยจะได้อะไรหลายๆอย่างนั่งจากองค์ความรู้ได้ความเป็นตัวตนแล้วได้มุมมองต่างๆมากมายแล้วเนี่ยยังได้เพื่อนฝูงยังได้เครือข่าย ซึ่งตรงนี้แหละเวลาไปทำงานเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากสำหรับพวกเราชาวนิด้าหรือเป็นประโยชน์มากสำหรับการไปทำงานร่วมกันเพราะถ้าเป็นนิด้าคุยเสียงเดียวภาษาเดียวกันนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาเรียนที่นิด้าและนิด้าให้กับท่านจริง